รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยเที่ยวที่ไหนแล้วอินเทรนด์จะไปลัดล้ออยากเท่าไหร่ก็ยังจะไปหรืออยากจะทำกินเองเราก็ทำได้เรามีกูรูเราก็ทำได้ไงได้สบายอยู่แล้วระเบิดครัวระเบิดครัวแค่ดูก็หาฟินกินและแจกกระจายระเบิดครัวระเบิดครัวเมนูมากมายเสิร์ฟเต็มอิ่มดีต่อใจดีต่อพุงช่วงเที่ยวระเบิดสนับสนุนโดยธนาคารออมสินข้าจะไม่รู้เหรอแม่นางวางมีดลงก่อน เธอเป็นใครอะ นินจาหาตรงนี้หาตรงนี้ นินจาอะไรล่ะ เธอเป็นโจร ใส่หน้ากากอย่างนี้เป็นนินจาดิจะเป็นโจรได้ไง ถ้าเป็นนินจาจริงก็เราก็ต้องแข่งจ้องตากัน อ๋อจะเป็นนินจาต้องเล่นจ้องตาเหรอ ใช่ เกิดมาเพิ่งรู้ เหรอ งั้นลองเลยไหม ลอง ค้างไงใครกระพริบก่อนหรือว่ายิ้มก่อนก็คือคนแพ้พร้อมไหม พร้อม 1 2 3คุณแพ้โอ้โหเก่ง โอ้ป้านินจาทำไมแต่งตัวแบบเนี้ย ฮะ นินจาทำไมแต่งตัวแบบ ต้อง เนี้ย ปิดบังใบหน้า จริงๆแล้วนินจาต้องแต่งตัวเท่ๆไม่ใช่เป็นอย่างนี้ ดูมันโจรมากกว่า เอาเหรอ อืม เหมือนโจรเหรอ ใช่ ถ้างั้นเราสวัสดีคุณผู้ชมกันไหม ฮะวางอาวุธลงก่อนไหม วางเอาที่ไหนดีอะโอป้า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ นี่วันนี้ ค่ะ เป็นนินจาเพราะว่าจะมาชิมอาหารญี่ปุ่น ใช่ อ่า ค่ะอยู่ร้านอาหารญี่ปุ่น ครับผม ยาวา ผมโจ๊กโซคูนะครับ กลัวไม่รู้ กลัวไม่รู้ครับผม เราอย่ามามัวยืนอยู่ตรงนี้ เพราะเราจะไปชิมอูนิเราไม่ต้องเดินไปหรอก มากันนินจา เฮ้ยยังไม่ชิมนี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับโจสวัสดีครับพี่ มาถึงจนได้ครับร้านนี้ ครับสวัสดีครับ ครับ เจ้าของร้านนะครับ ครับ ถามก่อนเลยฮะ นี่ฮะ ยาวา ครับ ชื่อร้านครับ ครับ แปลว่าอะไร ยาวาจริงๆมาจากยาวาลากายแปลว่าอ่อนละมุนนุ่มอะไรเงี้ย นุ่ ประ ม มาณ ละมุน ละมุนละไม แต่ย่อเหลือแค่ยาวา ใช่ครับ มาจากได้ข่าวว่าวัตถุดิบของที่เนี่ยมาจากญี่ปุ่นเลยเหรอครับ มาจากญี่ปุ่น 100%ครับคุณโจมาวันอังคารของจับที่ญี่ปุ่นวันอาทิตย์ ก็ลงสุวรรณภูมิเขาก็มาส่งนี่เลย โอ้เรียกว่า ครับ สด ครับ จากเจแปนจ แล้วก็ ริงๆ และรวดเร็วซิกเนเจอร์ของร้านนี่เป็น เดี๋ยวมาดูกันได้เลยครับ เอาดู มี ได้ หลายอย่างได้ครับมีหลายอย่าง โอ้ ใช่ มัน ค จะ รับ ดีนะครับ ใช่ มาปั๊บเนื้อหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าบีฟ ครับ ตัวนี้เป็นเนื้อญี่ปุ่น ชื่อนางาซากิมาจังหวัดนางาซากิ ซึ่งประกวดได้อันดับหนึ่ง ใช่ค่ะ ใช่ครับ อันดับหนึ่งของญี่ปุ่นปี 2017 ถ้าเกิดมาจากจังหวัดดังแบบนี้เนี่ย ต้องชิม ชิมเลย น้ำจิ้มมีสูตรไหนบ้างครับ อันนี้เป็นพอนสึนะครับ ซึ่งร้านทั่วไปก็น่าจะมี แต่ส่วนนั้นเป็นสูตรพิเศษมีร้านเราที่เดียว ก็ เป็น คือ โช สู ยุ ตรของร้าน โอ้หอมนี่หรอปะหอม โอ้ my god มีกลิ่นเฉพาะนะฮะ เพราะว่าเป็นสูตรของทางร้านนะครับ คือเป็น อันนี้ เป็นชนิดทานแบบดิบ ใช่ครับ ใช่ เพราะว่าคือถ้าสมมติว่าเนื้อไม่สดก็ไม่สามารถที่จะกินแบบดิบๆอย่างนี้ได้เลย ครับผม มาก อันนี้คืออ่า นั่นเป็นแซลมอนมากิครับ แซลมอนมากิ เป็นแบบกรวย อยู่ในกรวย ใช่ครับ หรือว่าโคนนั่นเอง ครับผม อ่า ใช่ครับ ผม
คือแบบ มันละลายในปากอะโอป้าเนื้อ นิ่มมากใช่ไหมแบบเกิดความละลายในปากใช่ไหมนี่แซลมอนเนี่ยส่งตรงจากญี่ปุ่นเมื่อวันอังคาร โอป้ามักกี้ต้องแบบกินคำเดียวทั้งหมดหนึ่งสองสามโอป้าเป็นยังไง ต้องอธิบายรสชาติกับคุณผู้ชมเร็วๆมันเป็นยังไงอะ เฮ้ย แต่อันเนี้ยเนื้อดีมากอ่ะอยากให้ทุกคนทานจังเลยอะค่ะ เนื้อแซลมอนสดมากครับเฮีย ครับผม อื้อหือ เอาอีกคำไหมครับ เอาเดี๋ยวครับ อันนี้เป็นโจวะครับ โจ โจ วะ วะนะครับ ก็จะมีหลายๆข้าวปั้นอยู่ ค่ะ อยู่ในนี้นะครับโอเค くれたよね夕立降った後光が差し込んでみんなを照らしてく太陽が降り注いでるよดูนะฮะความสดของเนื้อของปลาทูน่านะครับ อันนี้คือส่วนไหนฮะ ชูโทโร่ค่ะ ชูโทโร่นะฮะ ค่ะ แล้วตกแต่งด้วยดอกไม้และ คาเวียร์ อืม に伸びてるよだから信じて อันนี้ก็ละลายนะจ๊ะ ใช่อุ๊ย ไม่ต้องเคี้ยวเยอะเลย ของโนฮามาจินะคะนี่ โอ้ my god ของสดจริงๆ คุณผู้ชมเอ้ยผมว่าหัวใจสำคัญของอาหารญี่ปุ่นนะ ก็คือความสดของวัตถุดิบนะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะฮะ เมนูต่อไปนะครับเป็นลาวาโลนะครับ นาวาโรป้า ใช่ครับ อาวาโล อันนี้คือซอสอะไรอะคะ จริงๆเป็นชีสแล้วก็เป็นไปผสมเป็นสูตรพิเศษของทางร้านเรา ชิ้นใหญ่ นะครับ เอ็ มี น หอก าย วะ เชลล์มีเอ็นกาวะนะครับ มีแซลมอน ตัวลาวาก็คือซอ ชี ส สชีสเป็นชี ชีส ครับ นะครับ ผสมกับซอสสูตรพิเศษเรา ซอสของสูตรทางร้านนะครับ สักทีมันต้องโดนแหละ นี่นะฮะ อันนี้คือหอยเชลล์ข้างบนเป็น ข้างบนเป็นหอยเชลล์กับชีสแล้วก็เป็นเอ็นกาวะรองลงมา ซอสดีมาก ใช่คนที่ชอบแบบชีส คงแบบ อร่อยจังเลยอะ สุดยอดครับ ของอร่อยทุกอย่างเลยนะครับ บนโต๊ะนี้นะฮะ ไม่มีที่ติครับผม อันนี้เมนูต่อไปนะครับ ก็คือยำแซลมอน ทีนี้จะเป็นแบบสไตล์แบบไทยๆมาก มีชิ้นเล็กด้วย นะครับเป็นแบบสไตล์ไทยๆมาก รับรองว่าน้ำยำของเราทีเด็ดนะครับ โอ้ my god ไทยแลนด์ญี่ปุ่นก็ไปให้สุดทางครับ พอไทยก็ต้องไปให้สุดทางครับ นี่คือรสยำที่คนไทยชื่นชอบนะ เพราะว่าคนไทยเวลาไปกินร้านฟิวชั่นก็จะบ่นว่ามันจืด มันแบบมันออกจะมีแต่รสหวานนะฮะ ต้องอย่างนี้ฮะ ยำไทยครับ แบบแซ่บอะ แล้วเนื้อแซลมอนสดๆจากญี่ปุ่น อยากจะมาร้านนี้นี่เดินทางไงครับคุณพี่ เข้าได้2 ทางนะครับ ทางหนึงก็คือจากเส้นพระราม 9 ตัดใหม่ ก็คือพระราม 9 ซอย 41 ข้างๆเดอะนายนะครับ แล้วก็อีกทางหนึงก็คือเข้าจากรามคำแหง 24 วิ่งเข้ารามคำแหง 24 เลี้ยวซ้ายผ่านหลังราม แล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีเข้าซอยตรงโรงแรมอินเตอร์เพสครับ อยู่ตรงนั้นเลย ตรงราชมังครับผม เชิญคุณจียอนกับคุณโจ๊กทานไปให้เต็มที่เลยนะครับ โอ้ยขอบคุ ได้ ณมาก ค นะ รั ครับพี่ บ ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ずっと立っていたけど一人きり悩まないで不意 โอปาโนอิ่มมากเลยอะ และอร่อยมาก อืม ๆครับ ใจไหม ได้เวลาจ่ายเงิน โอปาต้องใจายตังค์ งั้นไปกันเถอะครับ 泣きたい時は โอปาใจายตังค์ ค่าอาหารวันนี้ผมจ่ายด้วย บัตรเครดิตจากธนาคารออมสิน PCS ใบนี้ใบเดียว พกไปไหนก็ได้ ใช้ชำระค่าอาหารและสินค้าแทนเงินสด สะดวกสบายมาก ๆ ช่วงหน้า เราจะไปทำอะไรกันครับจียอน เข้าครัวกันค่ะไป หรืออยากจะทำกินเอง เราก็ทำได้ เรามีกูรูเราก็ทำ ช่วงระเบิดครัว สนับสนุนโดย โรงพยาบาลรามคำแหง อยากสวยมากอยากทำตาโต อยากสวยทำไงอ่ะอุป
หนูอยากทุบหน้า ตรงเนี้ยโอป้าแล้วหนูอยากทำตาโตๆกว่านี้ ทำไมอ่ะ หนูก็อยากสวยเหมือนแขกรับเชิญเราอะ แขกรับเชิญเรา ใครพูดถึงอะไรใครทำหน้าอะไรหรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะแหมอึ้งเลยสิแผลหายแล้วนะ ถึงว่าเขาประมาทเลยอ่ะ ว่า แบบสวยยังแขกรับเชิญวันนี้แบบ อ๋อ จริงๆแล้วอะไม่ต้องไปหาหมอปรึกษากับคนนี้ได้เลย ปรึกษาได้เลยค่ะ เชิญ บุ ครั ก บ โกะเซอร์เจอรี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณบุโกะอย่างเป็นทางการ เป็นยังไงบ้างครับ ไม่ได้เจอนานเลย ก็ไม่ได้เจอนานเลยคืออยากจะให้ทุกคนรู้สึกว่าบุโกะมาแต่ละครั้งจะเป็นเหมือนดาราหน้าใหม่ ดีเจหน้าใหม่เพื่อแบบเป็นการที่แบบว่าไม่ซ้ำแล้วก็ไม่เบื่อค่ะ เปลี่ยนให้ทุกไตรมาส แต่สวยขึ้นเรื่อยๆจ สวย ริงๆ ขึ้น นะ เรื่อยๆผอมลงเรื่อย ต้องยอมรับเลย หมอทำให้เรื่อยๆ ก็เลยเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ค่ะ แหมพื้นฐานเขาต้องดีด้วยแหละโธ่ พื้นฐานไม่ดี พื้นฐานไม่ดี นี่ไม่แบบถ่อมตัวอย่างเดียวเลย ไม่ค่ะ ไม่ใช่แค่ความสวยนะครับ แขกรับเชิญวันนี้ที่มารายการของเราเนี่ยเพราะว่าทำอาหารเก่งมาก ๆ เล็กกินอาหารเก่งมาก เพราะว่าชอบอาหาร ใช่ แล้วก็ชอบรีวิวอาหารไง มันก็เลยเป็น เดี๋ยว ที่ นี้ มา ไป ของ เป็ กาน ร มก กิน บังแล้วเหรอ คือปกติแล้วว่าชอบกิน แล้วพอดีเนี่ยไปดูนี่แหละ ที่บอกว่าในเกาหลีเขากินกันน่าอร่อย ใช่ ก็เลยรู้สึกว่าน่าทำก็เลยลองทำเล่นๆกินดูสรุปพอทำแล้วคนมาดูเยอะ ใช่ แล้วคนก็แบบไม่ได้เป็นอาชีพเพิ่มไง คนก็จ้างเจอไปกินไปรีวิว กินอร่อยทำครับ กินอร่อย ทำไงทำไง มีเสียงแล้วก็แบบ อะไรนะจ๊ะพี่จ๋าอย่างเงี้ยพี่จ๋าต้องมีคำว่าพี่จ๋าถึงจะเป็นต้นฉบับหนูลูกอร่อยลูกมันดีนะหนูจ๋าอย่างเงี้ย แล้วเมนูประจำที่พี่บุโกะทำบ่อยๆ คืออะไรคะ จริง ๆ แล้วชอบทำอาหารไทย แล้วก็ชอบทำแกงเขียวหวานทำก๋วยเตี๋ยวทำแบบได้หมดทุกอย่างแล้วก็ชอบทำกับข้าวใช่อาหารเมนูเกาหลีก็ทำบ้างอะไรอย่างเงี้ย อะไร ใช่ เกาหลี เห็นบ่อย เป็นพวกหมูผัดกิมจิเป็นพวกแบบบิมบับหรือมันก็เป็นพวกราเมียน แล้วก็ไก่ทอดเกาหลีอย่างเงี้ยใช่ แล้ววันนี้มารายการเรา ค่ะ จะทำอาหารอะไรอะคะ โอ้ทำเก่งด้วยอ่ะ วันนี้จะทำข้าวผัดไรซ์เบอร์รี่ทะเลลาวาสไตล์เกาหลี เฮ้ย เราสบายแล้ว ทำไมสบายไหม เขาทำเก่งไง อ่ะเราอยู่เฉย ทำอาหาร ไปทำอาหารไปจ้ะพี่จ๋าไปหนูพาเจ๊ไปเลย ๆมาค่ะ เที่ยวที่ไหนแล้วอิ่มเทรนด์จะไปลัดล้อยากเท่าไหร่ก็ยังจะไป บอกว่าวันนี้เป็นวันที่สะดวกสบายสำหรับพิธีกรมาก จ้ะพี่ ในวันที่เทปที่มีแขกรับเชิญทำอาหารเก่งเนี่ยคนนี้ไม่ใช่ราคาคุยนะฮะทำอาหารเก่งจริงนี่เพราะว่าเขาสืบทอดมรดกมาจากแม่ด้วยใช่ไหม คือแม่บุโกะสมัยก่อนทำกับข้าวไม่ค่อยเก่ง อ่า พ่อทำเก่ง พ่อก็จะสอนบุโกะแต่บังเอิญพ่อเสียพ่อเสียชีวิต คุณแม่ก็เลยต้องทำกับข้าว ก็ทำกับข้าวเลี้ยงลูก 3 คน ก็คือทำเป็นสไตล์บ้านๆเป็นแกงเป็นผัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราอ่ะได้พ่อมาเต็มๆเพราะว่าตั้งแต่เด็กๆอ่ะพ่อจะพานั่งมอเตอร์ไซค์เพราะเป็นลูกข้าราชการเป็นทหารพ่อก็จะพาขับมอเตอร์ไซค์ไปตลาด เราก็เลยจะรู้ว่าทำกับข้าวยังไงใช้วัตถุดิบยังไง มันก็สั่งสมมา เอายังไงดีเริ่มต้นยังไงฮะคุณบุโกะ ก็เดี๋ยวเราจะมีอย่างที่เราบอกว่าเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ผัดทะเลลาวาใช่ไหมคะ เราก็จะมีเครื่องทะเล เดี๋ยวเราจะหั่นปลาหมึกแล้วส่วนพี่โจทำอะไรดีหั่น ซอยกระเทียม หั่นหลังกุ้ง โอปะจะซอยใช่ไหม เออ โอปะซอยอันนี้ อันนี้ใส่อันนี้นะ โจกกระเทียม โอ้ขอบคุณครับนี่เขาเตรียม เหมือนตอนนี้พวกเราเป็นแขกรับเชิญอะ เตรียมภาชนะให้เราด้วยนะ ดีเราเป็นแขกรับเชิญบ้างก็ดีบางคนมานี่ศูนย์เลยนะคุณบุโกะ ทำไมอะคะพี่ทำไม่เป็น โอ้โห ทำไม่เป็นเหรอ นะฮะ ไม่เคยเข้าครัว เขาไม่เคยเข้าครัวนะครับเราก็ต้องสอนนะฮะโอ้เรา คือบุโกะว่าการที่เราเป็นแบบอาหารสักหน่อยนะพี่นะ มันก็ทำให้เรารู้สึกมีเสน่ห์อุ้ยมีดคมดีจังเลยอะชอบมากเลย รายการของเราเห็นไหมมีต้นหอม ไม่มีผักชีเอาใจพิธีกรด้วย ทำไมจียอนไม่ชอบผักชีเหรอ ใช่ค่ะ มันบาปนะ ส่วนมากเกาหลีคนเกาหลีไม่ค่อยชอบกินผักชีเนาะทำไมมันฉุนเหรอ ชุนมัน เอาคนเกาหลีเอาหลายคนเลยเหรอ ใช่ส่วนมากเขาไม่กินเลยนะ ไม่ใช่หนูคนเดียว อ๋อ ส่วนมากเพื่อนบุโกะแบบว่าชอบแบบต้นหอมอย่างเงี้ยมันเล็กๆมันอร่อยนะเพราะที่ต่างประเทศมันจะเป็นใหญ่ๆอย่างเงี้ย อันนี้คือจุกผ่า จบค่ะ อันนี้คือเทปผ่า เทพะ เทปผ่าคือใหญ่ อันนี้คือเล็ก เทพะ อืม สุดยอดใส่น้ำมันไปแล้วนะ น้ำมันเริ่มเราก็ใส่กระเทียมหมดเลยนะ แค่ดูก็หาฟินกิน อันนี้เมื่อกี้อะไรนะเนี่ย โคชูจังซอสเกาหลี โอ้ชู จ้ะ จังนี่ รักเปิดครัวเมนูมากมาย ผัดปลาหมึกเข้าไปแล้วฮะ กลิ่นเป็นยังไงกลิ่น กินโชชูจัง
หอมไหมจ๊ะ โคชูจัง โคชูจังมันลอยเข้ามา นี่ ใน เลยโอป้าที่โอป้าถามอ่ะโอป้าถามหนูว่า อืม โอป้าถามหนูแบบเรื่อยๆเรื่อยๆคือนี่ โคชูจัง โคชูจังแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆว่าหนู ซอสแดงๆคืออะไร ใส่หอยนะคะ ใส่น้ำตาล ใส่กุ้ง อู้กินเหมือนยืนอยู่เมียงดงอ่ะ เหมือนไหม เหมือนยืนอยู่เมียงดงอ่ะ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไง ยังไงคะ รอก่อน ยังไม่ถึง ให้รอด้วย โอ้พี่มีความรู้ อร่อยมากเลยอ่ะ มีความมั่นใจ เดี๋ยวคุณผู้ชมครับรอสักครู่ เดี๋ยวจะได้รู้ว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ย มันมีประโยชน์ยังไง โอ้ยพูดเถอะ พูดเถอะแต่กิมจิไปแล้ว โอ้อันเนี้ยเกาหลียิ่งกว่าเกาหลีอีกอ่ะ เหมือนเลย คิดถึงบ้านเลย คุณผู้ชมครับ ถึงคิวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะฮะโจ๊กรูจะบอกนะครับข้าวเจ้าสีม่วงเข้มคล้ายกับลูกเบอร์รี่ที่มีสีม่วงเข้มเมื่อสุก มีคุณประโยชน์มากมาย อย่างเช่น ช่วยบำรุงร่างกาย อ ช่วยบำรุงสายตา ช่วยบำรุงระบบประสาท ลดความเสี่ยงนะฮะต่อ จ้ะ การเป็นมะเร็ง และช่วยในการสร้างคอลลาเจนชะลอความแก่ โอ้โห เห็นประโยชน์เยอะขนาดนี้ เราต้องกินครับ มันจะแห้งหมดแล้วเนี่ย จะใส่ไหมข้าว อยากให้คุณผู้ชมนี่มาเห็นกับตานะครับว่ามาดมกับจมูกด้วยนะครับว่า โอ้แต่แบบ ที่สตูนี่คือน่าทานมากนะ ฟิ ฮะ นดีมากเลยค่ะ ลัดล้อยากเท่าไหรก็ยังจะไปหรืออยากจะทำกินเอง ข้าวมันมีความหนึบเนาะข้าวไรซ์เบอร์รี่อ่ะ เราก็ทำได้ เนาะอร่อยแล้วมากเลย สบายอยู่แล้วระเบิดครัว โอ้สาหร่ายย่าง ตอนนี้กำลังเตรียมตัวลาวาอยู่ เนี่ยคือลาวา นั่นก็คือไข่ใส่นม แล้วก็ใส่ชีส ชีสเนี่ยมี 2 แบบนะครับ มีเชดดาร์ชีสกับ มอสซาเรลล่าชีส ใส่เยอะเลย จะได้แบบ ต้องอย่างนี้ เป็นแบบว่า นี่คุณผู้ชมงงว่า เอ๊ะเราจะมาทำอะไรมีกระทะมาวางอีก นี่คือกระทะที่เราจะมาทำเป็นกระทะร้อน ถูกต้องเราก็ต้องวางข้าวตรงกลาง นี่ อย่าง เดี๋ยวนี้กำลังนิยมเลยนะ เสิร์ฟแบบร้อน ๆแบบร้อน ๆจียอนนะฮะจียอนสาหร่ายเหลือด้วยนะครับ เหลือไว้ อ ให้ ร่อย ด้วย มากเลยอ่ะ นั่นแหละ โอ้โห น่ากินมาก ดีอ่ะวันเนี้ยงานดี งานเลิศอ่ะอุ้ยสวยดี เลิศ เมนูมากมายเสิร์ฟเต็มอิ่มดีต่อใจ ดีต่อพุง กินแล้วนะ โอ้โห ดูสิ ดูสิ โอ้โห ชีสเยอะมาก มันเป็นกลิ่นชีสแล้วก็แบบเท็กเจอร์แบบนุ่มยืดมากอะครับ ทีนี้เรามากินตัวที่เป็นมีซอสเกาหลีบ้าง หรืออยากจะทำกินเอง เราก็ทำได้ เลิศไหม คุณผู้ก๊อ อร่อยเนาะ อร่อยอะ อร่อยไหมพี่ยอน เปิดร้านเถอะ เทบักไหมเทบักไหม บอกตรงนี้ อาหารเกาหลีมันต้องรสอย่างนี้เนาะ เราคิดถูกแล้วนะที่เราใส่ไข่ยีหมดนะเราคิดถูกจริงๆ เราทำกินเองเราต้องอย่างห่วงเครื่อง เมนูมากมายเสิร์ฟเต็มอิ่มดีต่อใจ เลิศเนาะ ขอปรบมือให้นะฮะอร่อยมาก อร่อย เดี๋ยวเหลือให้ทีมงานชิมนิดนึง วันนี้ขอยืนยันนะฮะว่าคนนี้นะฮะทำอาหารอร่อยมากจริง ๆ นะครับ อร่อยมาก อร่อยมาก โอ้โห สุดยอดครับ รสชาติอาหารวันนี้นะฮะต้องบอกว่า excellent ใช่ อร่อยมาก อร่อยมาก นะครับทำทานได้เลยนะฮะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะฮะก็ทานข้าวเรียบร้อยแล้ว ค่ะ ช่วงหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันครับกับช่วงแจกระเบิดระเบ้อครับ แต่ว่าตอนนี้ไปฟังความรู้ดีๆจากคุณหมอที่โรงพยาบาลรามคำแหงกันก่อนครับ โดยทั่วไปศีรษะคนเราเนี่ยจะหนักประมาณ 6 กิโลกรัมนะครับเฉลี่ยถ้าเราอยู่ภาวะปกติกระดูกคอเราหมอนรองกระดูกคอก็จะรับน้ำหนักแค่นั้น แต่เมื่อไรก็ตามถ้าเราก้มไปแค่15 องศาน้ำหนักที่จะทำที่กระดูกคอหมอนรองกระดูกคอจะเพิ่มถึง1เท่าตัวก็รับน้ำหนักถึง12 กิโลกรัมเพราะฉะนั้นการทำอะไรก็ตามที่ท่านต้องนั่งก้มหน้าตลอดเวลาก้มหน้าระยะเวลายาวนาน ก็จะทำให้เกิดการปวด
เมื่อยล้าเกิดการเสื่อมบางครั้งเป็นมากๆนะครับเริ่มเสื่อมคนไข้ก็อาจจะมีอาการตกหมอนบ่อยขึ้นนะครับอันนี้เป็นอาการของการเสื่อมของกระดูกคอหรือหมอนรองกระดูกคอแล้วครับเวลาที่ท่านจะใช้โทรศัพท์ใช้แท็บเล็ตที่อะไรก็ตามเนี่ยนะครับหรือโดยจะดูอะไรต่างๆท่านใช้วิธียกโทรศัพท์ขึ้นมานะครับให้ขอบโทรศัพท์ด้านบนเนี่ยอยู่ในแนวของสายตาแล้วท่านเหลือบตามองนิดนึงนะครับอาจจะเดินไปยกที่ลักษณะอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้ไม่ค่อยเป็นได้แล้วก็อย่านานนักการผ่าตัดก็ทำได้อยู่2วิธีหลักๆใหญ่ๆก็คือการเปลี่ยนหมอนรองกระดูกคอเทียมนะครับเพราะว่าการที่เปลี่ยนหมอนรองกระดูกคอเทียมก็จะมีประโยชน์ตรงที่ว่าท่านยังก้มเงยการเคลื่อนไหวได้ใกล้เคียงกับธรรมชาติและอีกวิธีหนึ่งก็คือการเชื่อมกระดูกคอคือหมอนรองกระดูกคอที่เสื่อมนั้นนะครับเราไม่ใช้แล้วเราเชื่อมติดกันไปเลยเมื่อเชื่อมติดแข็งแล้วนะครับระดับบนระดับล่างก็จะรับน้ำหนักมากขึ้นนะครับเมื่อรับน้ำหนักมากขึ้นก็เกิดอะไรขึ้นมันก็เสื่อมเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นตามข้อมูลทางการแพทย์เนี่ยท่านก็อาจจะหายเจ็บหายปวดไปได้สัก 4-5 ปีวิธีที่ดีที่สุดดูแลตัวเองนะครับจะได้ไม่ต้องโดน ต่อใจดีต่อพุงช่วงแจกระเบิดระเบิดอินเทรนด์ไปช่วง แจกระเบิดระเบิด เย้วันนี้เป็นเกมอะไรคะ นี่คือเกมคีบระเบิด โอเค กติกาจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ กติกาเกมคีบระเบิด พิธีกรและแขกรับเชิญแข่งกันใช้ตะเกียบคีบลูกปิงปองไปวางบนปากขวด ระหว่างทางถ้าทำลูกปิงปองตกให้ไปเริ่มต้นใหม่ ใครทำได้ 5 ลูกก่อนเป็นฝ่ายชนะค่ะ นี่ทีมงานมีให้เลือกตะเกียบไม้กับตะเกียบเหล็กกลัวจะง่าย ทำไมอ่ะ เรา อ้าวสลับเหรอ เอามัน ได้ ง่าย เหรอ ไปสำหรับผู้ชนะวันนี้นะคะ รับไปเลยค่ะกิฟต์วอลเชอร์จากร้านชาบูเชนให้ไปอร่อยกันทั้งครอบครัวเลย โอเค บอกไว้ก่อนเลยนะว่าไม่แบบ ไม่เอามือ เอาจริงอ่ะเพราะว่า ก็ เรา ได้พี่ เราห่วงรางวัลเรา อ่ะ ถ้าพร้อม go ทำไมเวลาเอาจริงแล้วมือมันสั่นอ่ะทำไมรถเรามันได้อะ เฮ้ยอ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ยจริงด้วยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยบ้า เฮ้ย ไม่ใช่รัก นี่ไง เนี่ยพอคนไม่แข่งมันจะได้อ่ะ ทำไมอ่ะ ตอนซ้อมคือง่ายมากเลยอ่ะ อะไร เย้ เสร็จแล้วทีมบุโกะเลิศมาก เฮ้ย อะไรวะ ทำไมไม่ได้อ่ะ เมื่อกี้อ่ะถือว่าจีช่วยไง เออ เมื่อกี้พี่ แล้วมันหนีบ ก็ กันหนีบไม่ติดสักทีทำยังไง ใช่ จะมีคนชนะยังไง อ๋ออุปป้าก็ทำไม่ได้ก็เลย เนี่ย เปลี่ยนกติกา หนูจะให้โอปป้าโจ๊กกับพี่บุโกเนี่ยถือเป็นของอันสุดท้าย เออ สุดท้าย แล้วก็วางไว้ที่อันแรก อันเดียวชนะเลยเหรอ อันเดียวชนะเลย เอายัง ไปโอเก่งจริงก็ทำไม่ได้อีก เป็นอะไรกันนะ เย้แต่ดันได้ไปกินชาบู พี่บุโกรับไปเลยค่ะกิฟต์วอลเชอร์จากร้านชาบูเชนค่ะ เย้ อร่อยนะคะค่ะพาคุณแม่ไป พาคุณแม่ไป ตอนนี้เล่นเกมกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อดีกว่าครับ ไปค่ะ ตอนนี้นะฮะมีผลงานอะไรบ้างครับผมทางช่อง ตอนนี้บุโกะมีละครออนแอร์อยู่เรื่องบ่วงนรมิตคือเรื่องนี้ต้องบอกว่าพลิกคาแรคเตอร์เลย แต่งหญิงทั้งเรื่องผมยาวเลย ต้องขอบคุณพี่ไก่วรายุทธมากๆให้โอกาสจริงๆเนี่ยไปที่บริษัทเหมือนแบบพารุ่นน้องไปแคสละคร ไปมาก็เลยลองขึ้นไปแคสดูสรุปว่าได้ละคร 2 เรื่องของพี่แหม่มพิติมาเรื่องหนึ่งเล่นรับสลับล่างให้เล่นด้วยกันโอ้วันนั้นเลยเหรอ 3 ไม่ได้ตั้งใจจะไปแคส ไม่ได้ตั้งใจสรุปว่า ได้ 2 เรื่อง มันโชคดีจริงๆต้องขอบคุณผู้ใหญ่ที่ช่อง 3ขอบคุณพี่แหม่มพิติมากับขอบคุณพี่ไก่วรายุทธแล้วก็ผู้ใหญ่ที่อยู่ประชุมในวันนั้น แล้วคนที่พาไปไม่ได้สักคนได้เอง 2 เรื่องเลย ทราบมาว่าเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับการท่องเที่ยว งงไหม เกาหลีใต้นะ เกาหลีใต้ด้วย แล้วซึ่งจียอนไม่ได้ ใช่ คือ คนเกาหลีแท้ๆไม่ได้ คือต้องบอกว่าเป็นทูตกิตติมศักดิ์การท่องเที่ยวประเทศเกาหลีคือ KDO Korean Organization เขาก็วัดว่าจากคนไทยที่ไปเที่ยวเกาหลีบ่อย แล้วก็เวลาไปออกรายการไหนก็จะพูดถึงเกาหลี มันเป็นเหมือนทูตกิตติมศักดิ์คือเหมือนเรา
ประชาสัมพันธ์ประเทศเกาหลีให้คนไทยได้รู้จักการท่องเที่ยวประเทศเกาหลีประจำประเทศไทยอ่ะก็เห็นว่าเราชื่นชอบแล้วก็สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศเกาหลีใต้ ก็เลยมอบรางวัลปีนี้ถือว่าเป็นปีที่2นะที่ได้รับรางวัลนี้ จากเจ้าหญิงวงการวิทยุตอนนี้กลายเป็นเจ้าหญิงวงการเฮง สัญญกรรม คือไม่ถึงขนาดเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการสัญญกรรมหรอกได้รับฉายาว่าเป็นกูรูเป็นคนรู้ก็คือคนก็จะมาปรึกษาและยิ่งเราทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องสัญญกรรมด้วยมันก็ทำให้เราเนี่ยมีความรู้เพิ่มขึ้นจากเดิมก็คือเรารู้ว่าจะต้องทำตรงไหนเพราะเราลองจากตัวเองมาแล้วไงเราก็เลยรู้ว่าการจะต้องพักฟื้นการเลือกหมอการเลือกสถานที่ทำมาจนรู้ว่าต้องทำส่วนไหนเราพักฟื้นเท่าไหร่ต้องระวังอะไรหลังจากทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเราภูมิใจนะถ้าใครจะบอกว่าสวยเพราะสัญญกรรมเราไม่เคยว่าเพราะว่าเราก็ทำจริงๆอ่ะแล้วก็สำคัญเราก็ประสบความสำเร็จเราก็เลยมีความสุขตรงจุดนี้ค่ะแล้วพี่บุโกะมีอะไรที่จะแบบแนะนำไหมคะว่าแบบใครๆที่แบบแบบตอนเนี้ยอยากสวยอยากทำศัลยกรรมการทำศัลยกรรมเนี่ยบางคนบอกว่าแล้วแต่โชคแล้วแต่ลางมันไม่เกี่ยวมันอยู่ที่การศึกษาคือบุโกะอยากจะให้ทุกคนศึกษาแล้วก็เลือกจากความสามารถคุณหมอเนี่ยเหมือนเราไม่ได้เก่งทุกทางนะเราเก่งเฉพาะด้านเพราะฉะนั้นคุณหมอก็เหมือนกันเราต้องเลือกคุณหมอที่เก่งเฉพาะด้านเราจะไปเหมารวมทำทั้งตัวกับหมอคนเดียวบางทีมันไม่ได้เราต้องรู้ถึงความเชี่ยวชาญขนาดเราเองเรายังรู้เลยว่าเราเก่งด้านไหนเพราะฉะนั้นคุณหมอเองเขาก็เก่งแต่ด้านไม่เหมือนกันใช่ค่ะเวลาเห็นแบบ Instagram ของพี่บุโกะเนี่ยพี่บุโกะเป็นคนที่แบบลูกกตัญญูก็เลยเวลาแบบพาไปเที่ยวหรือว่าแบบไปทานข้าวก็คือแบบมีครอบครัวตลอดเวลาก็เลยดูอบอุ่นอ่ะแล้วกลายเป็นตอนเนี้ยพาแม่ไปทำศัลยกรรมแล้วหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าดราม่าพาแม่ไปทำศัลยกรรมแต่บุโกะต้องบอกก่อนว่าการที่บุโกะพาแม่ไปทำศัลยกรรมมันต้องมีเหตุผลคือแม่บุโกะอ่ะตอนนี้แก่หนังตามันเริ่มตกหนังตาบนอ่ะมันเริ่มปลิ้นขนตาแทงลูกในลูกตาแม่น้ำตาก็จะไหลตลอดเวลาบุโกะกับแม่ต้องทำตา2ชั้นเพราะว่าทำตา2ชั้นคือหนังตาพอวันทำตา2ชั้นปุ๊บขนตาก็จะกลับมาเหมือนเดิมการที่จะพาแม่ตัวเองไปทำศัลยกรรมหรือพาไปทำอะไรสักอย่างเราเป็นคนที่รักแม่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องตรวจเช็คตั้งแต่หัวจรดเท้าของแม่เราอยู่แล้วเราถึงกล้าที่จะพาไปทำที่เกาหลีแต่พอไปถึงเกาหลีแล้วเราถามความสมัครใจของแม่ว่าแม่อยากทำหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดสมมติว่าเราไปบังคับเขาเอามีดบอกแม่ต้องทำมันไม่ใช่เราอยู่แล้วเพราะแม่บอกโอเคทำเขาก็มีตื่นเต้นแต่พอเข้าห้องผ่าตัดคุณหมอวินิจฉัยแล้วว่าทำได้ตัวเรามั่นใจในความสามารถของคุณหมอผลออกมาคือแม่บุโกะพอหลังจากผ่าตัดแค่1 วันสามารถออกมาเดินเล่นโคเวอร์ได้ไปกินหมูย่างเกาหลีบุโกะลงคลิปเลยว่าแม่บุโกะไปปิ้งหมูเกาหลีกับบุโกะป้อนเลยเนี่ยมันทำให้เห็นแล้วว่าคือนี่คือแม่เราแล้วคือถ้าไม่ทำตอนนี้เกิด70แม่บุโกะบอกว่าแม่ไม่ไหวแล้วน้ำตาแม่ไหลอยากทำอาจจะทำไม่ได้ก็ได้วันนี้ต้องขอบคุณพี่บุโกะมากๆนะคะขอบคุณจ้าขอบคุณค่ะทำอาหารอร่อยคุยสนุกมากครับทุกเรื่องใช่ช่วงหน้านะคะเราจะไปหาบ้านแม่ของเราน้องมินค่ะกับช่วงระเบิดเราอยากจะทำกินเองเราก็ทำได้เรามีกูรูเราก็ทำได้ไงได้ช่วงระเบิดพุ่งสนับสนุนโดยธัญพืชตราไร่ทิพย์สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ช่วงระเบิดคุ้งกันอีกแล้วนะครับผมและแน่นอนอยู่กับมีนพาทุกคนไปอัปเดตเพจร้านอาหารท็อปฮิตติดปังแน่นอนวันนี้ครับผมเราอยู่ที่ร้านอุชิดายะราเมงนะครับกำลังทำอยู่เลยดูวิธีการทำให้ดีใส่แก้วแบบนี้มีน้ำสีแบบนี้และกำลังจะมีฟองโอ้นี่เลยเมนูวันนี้ที่ผมจะพามาทุกคนมาชิมกันนะครับบอกเลยว่าสูตรเด็ดสูตรใหม่นะครับเป็นราเมงเบียร์ที่กินเท่าไหร่ก็ไม่เมาดูเป็นไงเหมือนมากไหมนี่เดี๋ยวผมให้ดูแก้วนี่ครับแก้วแช่เย็นด้วยเย็นจัดๆแล้วตอนนี้นะครับเราอยู่กับ
เชฟอุชิดะนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเชฟกันสักเล็กน้อยดีกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับมีรามด้วยเชฟเป็นคนญี่ปุ่นเลยใช่ไหมครับผมอ๋อทำไมเชฟถึงคิดค้นเมนูราเมงเบียร์ขึ้นมาครับどういうきっかけでこのベラメンを始めまいりましたかこれはこのラーメンは、内田屋が6周年っていうイベントで、なんか面白いラーメン作りたいなっていうので、ラーメン好きなのとあとは飲むのが好きなのでそれをミックスして考えたラーメンโดยส่วนตัวเชฟก็ชอบทานราเมงแล้วก็ชอบดื่มด้วยครับก็เลยแบบคิดเมนูแปลกใหม่ขึ้นมาในครบรอบฉลองครบรอบ6 ปีของทางร้านนะครับ 100%ไม่มีแอลกอฮอล์แน่นอน แอลกอฮอล์ให้ด้วยไม่ แล้ว มี น้ำที่ทำจากอะไรฮะ このスープは何これは日本のお魚の出汁とお醤油とみりんなど出汁めんつゆですつゆです出汁のつゆครับก็คือเป็นซุปที่ได้จากการต้มปลาก็จะมีโชยุมีมิรินอะไรใส่ลงไปก็คือเป็นเขาเรียกว่าดาชิก็คือแบบเมงซูยุครับชื่อของมันนะครับเป็นซุปปลา ซุปสูตรพิเศษจากญี่ปุ่นที่ทำจากปลาแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีอะไรที่ทำให้เราเมาแน่นอนคือทานได้ทุกเพศทุกวัยแน่นอนแล้วอย่างนี้ที่ร้านเนี่ยมีกี่สาขาอยู่ตรงไหนบ้างครับผม うちら屋は今何店舗あるんですかカニやスクビット39麻生区の3つです สาขาแรกที่ธนยานะครับแล้วก็มีสุขุมวิท39แล้วนี่อโศกสาขาที่3นะครับ โอเค รู้กันขนาดนี้แล้ว เอาเป็นว่าข้อมูลเราแน่นพอแล้ว แต่ท้องเราไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่เลยเดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าครับ ชนแก้ว จริงไม่ใช่ครับคุณผู้ชมได้มาแล้วนะครับผมคำไปราเมงนะครับรูปร่างหน้าตานี้เหมือนเราอยู่ในแบบร้านปาร์ตี้สไตล์ญี่ปุ่นกันเลยนะครับผม แต่จริงๆแล้วเราต้องใช้ตะเกียบทานนะฮะในแก้วเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยตัวเส้นนะที่จะมี2แบบด้วยกันเส้นแบบต้นตำรับนะครับกับเส้นพริกที่มีรสชาติเผ็ดหน่อยส่วนด้านบนก็จะมีเป็นฟองเบียร์นะครับทำมาจากมันญี่ปุ่นส่วนตัวน้ำซุปเนี่ยก็จะเป็นซุปปลานะครับที่บอกเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ารสชาติเป็นยังไงส่วนนี้ครับผมเสิร์ฟมาพร้อมกับอกไก่แล้วก็นารูโตะนะครับให้เรามาจัดแต่งหน้าเอาเองตามใจเราเลยเดี๋ยวผมชิมให้ดูดีกว่าเริ่มจากแบบออริจินอลก่อนเส้นเนี่ยเป็นเส้นเล็กนะฮะแล้วก็แน่นนุ่มเคี้ยวเพลินมากๆเลยแล้วตัวซุปเนี่ยก็มีรสชาติที่เค็มกำลังดีไม่มากไปนะฮะแล้วพอมันเข้ากับตัวฟองมันเนี่ยที่มีรสชาติมันๆเค็มๆอยู่แล้วรวมกัน3อย่างทำให้มีเท็กเจอร์ที่แบบหลากหลายอยู่ในปากแล้วตัวเส้นเนี่ยอร่อยด้วยแต่เดี๋ยวเรามาลองดูเส้นพริกกันดีกว่าผมอยากรู้ว่าจะเผ็ดแบบเผ็ดร้อนแค่ไหนสำหรับรสชาติเผ็ดนะครับผมจะอยู่ในตัวเส้นนะครับซึ่งพอมันไปผสมกับน้ำซุปที่รสชาติเค็มเนี่ยก็ทำให้มันเข้ากันดีแต่มันไม่ได้เผ็ดเหมือนกับเผ็ดพริกแบบคนไทยมันจะเป็นเผ็ดแบบคล้ายๆพริกไทยอะไรประมาณนี้นะเมนูแบบนี้ทานเท่าไหร่ก็ไม่เมานะจ๊ะเพราะว่าไม่มีแอลกอฮอล์นะครับเด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานได้ร้านนี้บอกเลยว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัยจริงๆสำหรับสายคาเฟ่สายที่แบบมาถ่ายรูปมาเช็คอินเนี่ยก็มากันได้นะครับหรือว่าใครที่อยากจะมารับประทานราเมงสไตล์ญี่ปุ่นก็มาได้เหมือนกันเมนูนี้เนี่ยก็ญี่ปุ่นแท้ๆเลยหรือว่าจะเป็นเมนูอื่นๆก็มีอีกหลากหลายเมนูให้เลือกทานกันเลยนะครับการเดินทางก็ง่ายๆนิดเดียวนะครับผมเส้นอโศกมนตรีครับอยู่ที่ปั๊มน้ำมันติดกับตึกแกรมมี่ที่จอดรถก็มีเดินทางก็ง่ายกลางเมืองสบายๆครับผมเอาเป็นว่าขอกินต่ออีกหน่อยแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อนะฮะมีน้ำแข็งด้วยครับผมเชื่อไหมเย็นจริงๆให้เส้นเยอะมากสะใจอิ่มแน่นท้องแน่นอนโอ้อิ่มมากเลยครับผมกับราเมงเบียร์นะครับบอกเลยว่าแน่นท้องมากๆสำหรับสัปดาห์หน้าบอมเบอร์แมนจะพาไปอร่อยพาไปชิมที่ร้านไหนนะครับก็รอติดตามนะจ๊ะส่วนสัปดาห์นี้ขอลาไปก่อนครับผมกับช่วงระเบิดคุ้งและวันนี้เวลาของเราก็หมดลงอีกแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรเขาสามารถชมย้อนหลังได้ทาง YouTube ใช่ค่ะ และอย่าลืมนะครับ follow IG Twitter Facebook ได้นะครับของระเบิดครัวครับผม ใช่ค่ะเจอกับพวกเราได้นะคะทุกวันเสาร์บ่ายโมง45ทางช่อง 28 ค่ะ ครับผมวันนี้พวกเราลาไปก่อนครับ สวัสดีค่ะระเบิดครัว บางคน
คนกลัวอ้วนแต่ถ้าไม่ทำให้มันอ้วนมันจะไม่อร่อย อันนี้ต้องบอกที่ย้อนเลยว่ามันไม่ใช่เขียงธรรมดา มันไม่ใช่เขียงปกติ เพราะว่านี้เป็นการแรปค่ะใช่ปะรู้สึกว่าเป็นขนมหวานที่ลงตัวอร่อยมาก เราเอาใจสายปลาไหล เพราะร้านที่เราพามาวันนี้เนี่ยมีแต่ปลาไหล ดีต่อพุง